ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่วัดโพนะคะพี่ครับมีนวดไหมครับที่มีค่ะเชิญเลยค่ะตอนนี้เรากำลังเดินไปที่วัดโพนะคะหลังจากที่เที่ยววัดพระแก้วเรียบร้อยแล้วฝ่าฟันกับทัวร์จีนมาตั้งแต่เช้านะคะแต่วัดโพเนี่ยท่าทางจะไม่ค่อยมีคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศวัดโพกันค่ะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะวัดโพบรรยากาศคนไม่ค่อยเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะฤาษีตัดตน
พี่ครับมีนวดไหมครับมีค่ะเชิญเลยค่ะYes, king is full time. He lives in the village. Evenเขาขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับท่านนะจ้ะแล้วก็มาทำบุญร่วมด้วยช่วย